ใส่แบบนี้นะครับนี่อย่างนี้นะครับเราก็เอาหัวกะโหลกเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนตัวหัวฉีดเตาแก๊สตัวนี้นะครับซึ่งจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้ถอดตัวหัวตัวเนี้ยมาแล้วผมก็ใช้เข็มทิ่มทำความสะอาดเช็ดดูนะครับปรากฏว่าเตาที่อยู่ข้างเนี่ยมันกลับมาใช้ได้ปกตินะครับมันสามารถฉีดแก๊สออกมาได้นะครับแต่สำหรับเตานี้แล้วมันไม่สามารถฉีดมาได้นะครับทีนี้วันนี้ผมก็เลยมาเปลี่ยนตัวนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับว่าเขาทำการเปลี่ยนยังไงนะครับครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับผมจะลองเปิดแก๊สให้ทุกท่านดูนะครับนี่นะครับสังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้มีไฟอยู่นะเนี่ยตรงนี้มีไฟเข้าแต่ว่าแก๊สมันไม่เข้าตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เลยไม่มีไฟขึ้นนะครับเพราะท่อตัวนี้มันจะเชื่อมออกมากับตัวหัวกะโหลกนะครับแล้วแก๊สมันก็จะโผล่มาตรงนี้มาแต่ตอนนี้คือแก๊สไม่ออกตรงนี้เลยนะครับแสดงว่าตัวนี้ตันนะครับผมจะเปลี่ยนตัวนี้ให้ดูนะครับว่าวิธีเปลี่ยนยังไงนะครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะครับเราก็ต้องปิดวาล์วหัวแก๊สก่อนนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเลยนะครับก็ดึงตัวลูกบิดตัวนี้ออกนะครับเสร็จแล้วตรงนี้มันจะมีสกรูอยู่2ตัวนะครับคือตรงนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับขันสกรูตัวนี้ออกนะครับหลังจากเราขันตัวนี้ออกเสร็จแล้วก็ดึงอันนี้นะครับเอาอันนี้ออกอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เอาตัวนี้หงายขึ้นมานะครับแล้วก็ขันตรงนี้ครับขันตัวแก๊สออกนะครับทุกครั้งที่ขันเนี่ยเราต้องปิดหัวแก๊สนะครับนี่จะคุยสำคัญนะแล้วเราก็เอาตัวหัวกะโหลกนี้ออกนะครับดึงตรงนี้นะครับตรงนี้มีกิ๊บล็อกอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็จับดึงออกมานะครับแล้วเราก็ดึงตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับตัวนี้คือตัวของมันเองนะครับเรามาทำการเปลี่ยนนะก็ลักษณะ2ตัวนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับเราดูแล้วลักษณะก็เหมือนกันแล้วก็โครงสร้างของเตาก็คือเหมือนกันเป๊ะนะครับเราก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้นะครับก็ทำการเอาไปเปลี่ยนเลยนะครับใส่แบบนี้นะครับนี่อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาสกรูขันตรงนี้เสร็จแล้วก็ใส่หัวกะโหลกเข้าไปเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอรีวิวหัวกะโหลกนิดนึงนะครับตัวหัวกะโหลกของเตาแก๊สตัวนี้นะครับก็อันนี้ผมก็สั่งมาจากใน Lazada นะครับราคาอยู่ที่391 บาทนะครับหัวกะโหลกแบบนี้แต่ว่าหัวตรงนี้จะเป็นอินฟราเรดนะครับเดี๋ยวเรามาดูแกะดูข้างในนะครับว่ามันเป็นยังไงครับอย่างบางท่านเขาแนะนำว่าให้ซื้อเตาใหม่เลยนะครับแต่เราก็เสียดายตัวหัวเตานะก็เลยสั่งกะโหลกมาอย่างเดียวก็พอนะครับถ้าใครอยากสั่งก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับก็สามารถสั่งตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับนี่นะครับคือหัวกะโหลกที่ผมสั่งมานะครับตัวนี้ขนาดพอดีกับเตาตัวนี้นะครับถ้าใครจะซื้อหัวกะโหลกแบบนี้ก็ต้องเอาไม้บรรทัดมาวัดนะครับว่าของเดิมเนี่ยมันกว้างเท่าไหร่ก็เราก็ดูแล้วก็ดูลักษณะให้เหมือนกับของเดิมนะครับถ้าไม่เหมือนของเดิมเนี่ยอย่าสั่งนะครับแล้วก็ความกว้างของตัวนี้ต้องเท่ากับตัวเดิมเป๊ะนะครับอันนี้กว้างอยู่ที่ 13.5 เซนติเมตรนะครับโอเคเราก็ประกอบเข้าไปนะครับเราก็เอาหัวกะโหลกเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับตรงนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปก็เอาตัวล็อกออกมาตรงรูตรงนี้นะครับแล้วเราก็เอาแหวนของมันเนี่ยใส่เข้าไปนะครับใส่ตัวกิ๊บล็อกตัวนี้เข้าไปนะครับมันจะมีรูตรงนี้นะใช้ครีมนะครับจับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วตรงนี้นะครับผมขอแนะนำนิดนึงนะครับตรงนี้มันจะมีรูให้อากาศเข้าไปด้วยนะครับอย่าปิดรูมันนะถ้าปิดรูมันแล้วจะทำให้แก๊สมันเข้าผสมกับอากาศได้น้อยนะครับไฟมันจะไม่ค่อยแรงนะครับถ้าไฟแรงเกินไปเราก็มาปิดตรงนี้นิดนึงเรามาปรับได้นะครับโอเคหลังจากตรงนี้เสร็จแล้ว
แล้วก็มาใส่สกรู2ตัวบนนี้นะครับโอเคเราก็ใส่นี้เสร็จแล้วก็เอาตัวบิดนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับครับหลังจากที่ผมเปลี่ยนหัวฉีดแก๊สตัวนี้นะครับเข้ากับหัวเตาตัวโน้นนะครับส่วนตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับตัวนี้คือตัวเดิมๆของมันนะทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบการเปิดแก๊สดูนะครับอันนี้ก่อนก็ได้นี่ตัวนี้ติดแล้วนะครับเปิดตัวนี้นะตัวนี้ก็ติดนะครับเราลองเปรียบเทียบความร้อนของมันนะครับเนี่ยทุกท่านเห็นไหมนี่นะครับเราจะสังเกตว่าฝั่งเนี่ยมันแดงไวมากนะครับเนี่ยแดงเลยนะครับแต่ว่าฝั่งเนี่ยยังไม่แดงนะแต่มันร้อนอยู่นะมันก็แดงเหมือนกันแต่มันแดงช้ากว่านะครับแต่ฝั่งเนี่ยแดงเร็วมากนะครับเนี่ยเปรียบเทียบให้ดูนะอันนี้คือผมจะสรุปให้ฟังว่าฝั่งเนี่ยเปลี่ยนหัวเตาใหม่ส่วนตัวนี้คือหัวเตาเก่าแล้วฝั่งเนี่ยเปลี่ยนตัวหัวฉีดใหม่ด้วยนะครับส่วนตัวนี้คือหัวฉีดเก่านะครับเราจะสังเกตว่าตัวนี้แดงกว่าเยอะแดงกว่าไวมากนะครับแล้วร้อนกว่ามากเลยนะครับแต่อันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับสรุปนะครับก็คือว่าฝั่งเนี่ยหัวฉีดมันไม่มีการตันนะครับแต่ว่าฝั่งเนี่ยหัวฉีดก็ยังตันอยู่แต่ว่ายังไม่ตันสนิทนะครับคือแก๊สเนี่ยมันฉีดมาได้น้อยนะครับเห็นไหมมันเริ่มแดงแล้วนะครับแต่มันจะแดงช้ากว่าตรงนู้นนะครับเพราะฉะนั้นใครคิดว่าถ้าหัวตันแก้ไม่ได้ก็สามารถสั่งซื้อแล้วก็เปลี่ยนใหม่แต่ถ้าใครมีวิธีแก้นะครับก็สามารถแนะนำกันมาได้นะครับว่าทำยังไงให้แก้ปัญหาหัวฉีดตันได้นะครับก็แนะนำกันมาได้นะครับโอเคเราก็แค่นี้ก่อนนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ